ระธรรมจาริกชาวจีนผู้มีชื่อเสียงในประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนาฝ่ายมหายานมีอยู่ด้วยกัน3 รูป 1. หลวงจีนฟาเหียน 2. หยวนจั่งหรือพระถังซัมจั๋งและ 3. หลวงจีนอี้จิ้งพระธรรมจาริกชาวจีนทั้ง3 รูปได้เดินทางจากประเทศจีนไปสืบพระศาสนาอย่างประเทศอินเดียแต่ช่วงระยะเวลานั้นต่างกันสิ่งที่ท่านทั้ง3ได้ทำเหมือนกันคือบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรเล่าเรื่องราวการเดินทางเป็นศาสนประวัติแสดงเรื่องพระพุทธศาสนาวรรณคดีและโบราณคดีเป็นประโยชน์แก่การศึกษาอย่างกว้างขวางหลวงจีนฟาเหียนเป็นสมณะจีนรูปแรกที่ได้เดินทางไปสืบพระศาสนาเมื่อปีพ.ศ. 942เมื่อท่านศึกษาพระธรรมวินัยเห็นความประพฤติของพระภิกษุมหายานวิปริตไม่ลงรอยกันไม่มีครูบาอาจารย์ท่านใดตัดสินได้ท่านจึงตั้งจิตอธิษฐานเดินทางไปสืบหาพระคัมภีร์พระพุทธศาสนาที่ถูกต้องยังประเทศอินเดียเส้นทางวิบากทางเดียวที่ชาวอินเดียกับชาวจีนใช้ติดต่อกันมาแต่โบราณทะเลทรายโกบีเป็นทะเลทรายกว้างใหญ่กลางทวีปเอเชียมีพายุร้อนพูดผีปีศาจมีผู้เดินทางล้มตายเป็นจำนวนมากเบื้องบนไม่มีนกบินเบื้องล่างไม่มีสัตว์ออกหากินมองสุดสายตาไม่เห็นเส้นทางเห็นแต่กระดูกมนุษย์เป็นระยะเมื่อผ่านพ้นทะเลทรายแล้วยังต้องขึ้นเขาสูงผ่านแม่น้ำลึกไปตลอดแนวท่านใช้เวลา6 ปีในการดูการพระศาสนาไปตลอดทางและท่านอยู่ศึกษาและคัดลอกพระคัมภีร์อีก4 ปีออกจากชมพูทวีปข้ามไปแสวงหาพระคัมภีร์ที่เกาะลังกาอีก3 ปีจึงเดินทางกลับประเทศจีนรวมระยะเวลาทั้งสิ้น15 ปีอุตตมสงฆ์ฟาเหียนได้กล่าวถึงพุทธปฏิมาที่แกะด้วยไม้แก่นจันทร์เมื่อครั้งพุทธองค์เสด็จดาวดึงส์โปรดพุทธมารดาซึ่งมีเนื้อความตรงตามที่พระถังซัมจั๋งกล่าวไว้และการที่พระพุทธเจ้าตรัสสั่งกับพุทธปฏิมาว่าจงกลับไปนั่งตามเดิมเมื่อเราตถาคตปรินิพพานแล้วจะควรแก่บริษัททั้ง4ได้กระทำมารยาทพุทธปฏิมาก็กลับไปอยู่ตามเดิมพุทธปฏิมานี้เป็นอาทิแห่งพุทธปฏิมาทั้งหลายอันชนภายหลังถือเป็นธรรมสร้างต่อกันมาฝ่ายพระพุทธเจ้าเมื่อตรัสด้วยพุทธปฏิมาดังนั้นแล้วพระองค์เสด็จไปประทับณอาสมน้อยเบื้องทักษิณห่างพุทธปฏิมา29จากนั้นท่านก็บันทึกต่อไปอีกว่าเชตวันอาสมบทนั้นเดิมสร้างเป็น7 ชั้นเจ้าแผ่นดินทั้งหลายและประชาชนชิงกันอุปถากห้อยฉัตรแขวนแพรธงประถากโปรยดอกไม้เผาของหอมตามประทีปสว่างทุกวันมิได้เว้นจากบันทึกส่วนนี้จะเห็นได้ว่าพระไม้แก่นจันทร์นี้ผู้คนให้ความเคารพและเลื่อมใสเป็นจำนวนมากถึงขั้นแย่งชิงเป็นผู้อุปถากบันทึกกล่าวต่อไปว่ามีหนูตัวหนึ่งคาบไส้ตะเกียงพาไฟไปติดแพรธงประถากและฉัตรเลยไหม้อาสมบทหมดสิ้นพระเจ้าแผ่นดินทั้งหลายและประชาชนต่างพรรณนาเสียดายพุทธปฏิมาแก่นจันทร์ว่าถูกไฟไหม้จนหมดสิ้นแล้วต่อมาอีก4-5 วันเมื่อไฟดับลงเมื่อเปิดประตูอาสมบทน้อยเบื้องบูรพาทิศพบพุทธปฏิมานั้นยังอยู่คงเดิมต่างพากันปราบปลื้มยินดีและช่วยกันซ่อมอาสมบทแก้ไขเท่าที่จำเป็นเพียง2 ชั้นแล้วเชิญพุทธปฏิมากลับสู่ที่เดิม
เวลาผ่านไปราว230 ปี พระธรรมจาริกชาวจีน นามว่าเสวียนจั่งหรือพระถังซัมจั๋งท่านเอาชีวิตเป็นเดิมพันเพื่อพุทธบูชา ด้วยการเดินทางไกลผ่านความยากลำบาก เป็นระยะทางราว 6,900 กิโลเมตร นานถึง 4 ปี จากนครหลวงฉางอันของราชวงศ์ถัง สู่ประเทศอินเดีย จาริกแสวงบุญเพื่อเก็บรวบรวมพระไตรปิฎก ณ มหาวิทยาลัยนาลันทา รวมใช้ระยะเวลายาวนานกว่า 19 ปี ผ่าน 110 แคว้น แล้วนำกลับมายังประเทศจีน โดยมีพระเจ้าศรีลาทิตส่งพระถังซัมจั๋งกลับสู่ประเทศจีนอย่างยิ่งใหญ่ ด้วยทรงมีพระราชสารที่จารึกอักษร ลงบนผ้ากัลปาสิก ประทับตาของพระองค์ ให้ทุกแคว้นที่สมณะเสวียนจั๋งจาริกผ่าน ให้ช่วยจัดยวดยานพาหนะ บรรทุกพระไตรปิฎก พระบรมสารีริกธาตุ และพระพุทธรูปต่างๆ รับส่งต่อกันไปจนถึงชายแดนประเทศจีน น่าเสียดายที่บันทึกของท่านไม่ได้บอกรายละเอียด ว่าพระบรมสารีริกธาตุและพระพุทธรูปต่างๆ มีจำนวนเท่าไหร่ และมีอะไรบ้าง ต่อมาจากการสืบค้นของนักวิจัย พบข้อความในบันทึกของพระภิกษุจีน เสวียนจั่งในผูกที่ 12 กล่าวไว้ถึงพระพุทธรูปที่นำมาจากอินเดีย อีกปางหนึ่งว่าพระพุทธรูปลักษณะประทับนั่งจำหลักด้วยไม้จันทร์ขนาด 5 นิ้ว จากแบบที่กษัตริย์ทรงสิเนหาในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจำหลักได้เหมือนจริง จึงสรุปเป็นหลักฐานได้ว่า พระพุทธรูปแก่นจันทร์ที่นำมาจากอินเดียไปสู่จีนนั้นเป็นพระพุทธรูปแก่นจันทร์สูง 5 นิ้วจำลองจากองค์จริงซึ่งสูง 5 ฟุต และหลักฐานชิ้นสำคัญ ที่ชี้ชัดว่าพระพุทธรูปแก่นจันทร์องค์จริงนั้นมีขนาดสูง 5 ฟุต คือคัมภีร์ที่มีชื่อว่าเอโกตลาคมซึ่งแปลจากภาษาสันสกฤตเป็นภาษาจีนเมื่อพศ 927 มีข้อความว่าพระเจ้าอุเทนออกว่าราชการแล้วให้ช่วยกันตามหาช่างทั่วทั้งปฐพีจนสามารถหาช่างมาได้ เมื่อถึงเวลาพระเจ้าอุเทนทรงให้จำหลักพระพุทธรูปด้วยไม้จันทร์สูง 5 ฟุต สิ่งที่นักวิจัยพยายามค้นหาคำตอบ ว่าพระพุทธปฏิมากรแก่นจันทร์จำหลักเหมือนพระพุทธองค์นั้น หายสาบสูญไปจากประเทศอินเดียได้อย่างไร และในปัจจุบันนี้ พระพุทธปฏิมากรแก่นจันทร์ประดิษฐานอยู่ที่ไหนกันแน่ ติดตามสืบค้นร่องรอยได้ในตอนต่อไปขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ